ย้อนกลับไปในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2025 โลกแห่งโบราณคดีต้องสั่นสะเทือนอีกครั้งเมื่อทีมนักสำรวจได้เปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนทรายร้อนระอุในหุบเขาทางตอนเหนือของประเทศเปรูนั่นคือการค้นพบเมืองเปยิโกนครโบราณที่มีอายุเก่าแก่ถึง 3,800 ปีซึ่งหลับไหลและถูกปกคลุมด้วยทะเลทรายอันเงียบงันมาอย่างยาวนานเมืองแห่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ซากปรักหักพังธรรมดาแต่มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของผู้คนในอารยธรรมกาเราซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในทวีปอเมริกาอารยธรรมที่สามารถดำรงอยู่สร้างสรรค์และเจริญรุ่งเรืองได้ยาวนานกว่า 1,000 ปีท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ท้าทายโดยปราศจากร่องรอยของสงครามหรือการใช้ความรุนแรงใดๆแม้แต่น้อยในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนเจาะลึกย้อนเวลากลับไปสำรวจรากเหง้าของอารยธรรมแรกเริ่มในทวีปอเมริกาเพื่อทำความเข้าใจวิถีชีวิตภูมิปัญญาและบทเรียนล้ำค่าจากอดีตการที่ส่งสารเตือนมายังโลกปัจจุบันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเหตุการณ์สำคัญนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2025 ทีมนักโบราณคดีชาวเปรูภายใต้การนำของดร.รุชชาดีได้ประกาศการค้นพบเมืองเปยิโกอย่างเป็นทางการเมืองแห่งนี้ตั้งอยู่ในหุบเขาสุเปทางตอนเหนือของเปรูห่างจากเมืองหลวงอย่างกรุงลิมาขึ้นไปทางทิศเหนือประมาณ200 กิโลเมตรสถานที่แห่งนี้ถูกขนานนามจากชาวเปรูท้องถิ่นด้วยความทึ่งว่าเป็นเมืองที่ถูกขุดขึ้นจากทะเลทรายนั่นเป็นเพราะตลอดหลายพันปีที่ผ่านมานครแห่งนี้ถูกฝังกลบอยู่ใต้เนินทรายแห้งแล้งอย่างมิดชิดจนกระทั่งมีการเริ่มขุดค้นอย่างเป็นระบบและจริงจังในปี 2017 ทีมงานต้องใช้ความอุตสาหะถึง 8 ปีเต็มในการค่อยๆปัดฝุ่นทรายและฟื้นฟูสภาพสถาปัตยกรรมที่เปราะบางก่อนจะพร้อมเปิดเผยต่อสายตาชาวโลกเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมปี 2025 บรรยากาศในวันเปิดตัวเต็มไปด้วยมนต์ขลังของพิธีกรรมแบบแอนดิสโบราณเสียงเป่าหอยสังหรือที่เรียกว่าปูตูตูดังกึกก้องไปทั่วหุบเขาเพื่อเป็นการต้อนรับผู้มาเยือนและปลุกจิตวิญญาณของเมืองให้ตื่นขึ้นอีกครั้งตัวเมืองเปยิโกตั้งตระหง่านอยู่ที่ระดับความสูง600 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลบนเนินเขาที่มีชัยภูมิเป็นเลิศตำแหน่งที่ตั้งนี้ไม่ได้ถูกเลือกโดยบังเอิญแต่มันคือยุทธศาสตร์สำคัญที่ช่วยป้องกันเมืองจากภัยน้ำท่วมและดินถล่มที่มักเกิดขึ้นในพื้นที่ราบต่ำขณะเดียวกันความสูงระดับนี้ยังเอื้อต่อการเป็นจุดเชื่อมต่อแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างชุมชนต่างๆได้อย่างสะดวกสบายภายในเมืองประกอบไปด้วยโครงสร้างสิ่งก่อสร้างที่ค้นพบแล้วกว่า18 แห่งครอบคลุมทั้งอาคารที่อยู่อาศัยอาคารสาธารณะสำหรับชุมนุมและวัดสำหรับประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์จุดเด่นที่สร้างความฮือฮาที่สุดคือบริเวณจัตุรัสกลางเมืองซึ่งประดับตกแต่งด้วยภาพประติมากรรมนูนต่ำที่วิจิตรบรรจงแสดงภาพของปูตูตูหรือเครื่องดนตรีจากเปลือกหอยสังซึ่งในอดีตใช้เป่าเพื่อส่งสัญญาณประกาศข่าวสารในระยะไกลการค้นพบเมืองเปยิโกครั้งนี้ได้พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ที่เราเคยเข้าใจเพราะมันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันว่าอารยธรรมกาเราไม่ได้ล่มสลายหายไปเพราะภัยแล้งเหมือนอารยธรรมโบราณอื่นๆแต่พวกเขามีภูมิปัญญาในการปรับตัวและฟื้นตัวด้วยการย้ายถิ่นฐานจากพื้นที่เดิมมายังเปยิโกซึ่งมีทำเลที่ตั้งใกล้กับแหล่งน้ำจากทานน้ำแข็งมากกว่าเดิมนั่นเองหากจะเข้าใจความสำคัญของเปยิโกเราต้องย้อนกลับไปดูรากฐานของอารยธรรมกาเราซึ่งถือเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในทวีปอเมริกาก่อตัวขึ้นในช่วงระหว่าง 3,000 ถึง 2,600 ปีก่อนคริสตกาลหรือร่วมสมัยกับการสร้างพีระมิดในอียิปต์ศูนย์กลางหลักของอารยธรรมนี้คือเมืองกาเราซึ่งตั้งอยู่บนที่ราบทะเลทรายในหุบเขาซูเปห่างจากมหาสมุทรแปซิฟิกเข้ามาประมาณ14 กิโลเมตรในตำแหน่งที่สามารถมองเห็นพื้นที่เกษตรกรรมสีเขียวขจีริมแม่น้ำตัดกับความแห้งแล้งของทะเลทรายได้อย่างชัดเจนอารยธรรมนี้มีความแข็งแกร่งและเฟื่องฟูยาวนานกว่า 5,000 ปีมีเครือข่ายศูนย์กลางประชากรหลักราว30 แห่งกระจายตัวอยู่ทั่วภูมิภาค
คาดการว่าเฉพาะในเมืองการาวมีประชากรอาศัยอยู่ราว 3,000 คนและหากนับรวมหมู่บ้านบริวารโดยรอบอาจมีจำนวนประชากรสูงถึง 20,000 คนซึ่งถือว่าเป็นสังคมขนาดใหญ่มากในยุคนั้นโครงสร้างสังคมมีความซับซ้อนมีรัฐบาลกลางคอยบริหารจัดการและมีการแบ่งงานกันทำตามความถนัดอย่างเป็นระบบหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนความมั่งคั่งของชาวการาวคือระบบการค้าที่เข้มแข็งพวกเขาใช้ผลผลิตทางการเกษตรโดยเฉพาะฝ้ายและพืชอาหารแลกเปลี่ยนกับปลาและหอยจากชุมชนชาวประมงชายฝั่งความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันนี้สร้างความมั่นคงทางอาหารและเศรษฐกิจระบบชลประทานของพวกเขาก้าวหน้าจนน่าทึ่งสามารถดึงน้ำจากแม่น้ำสุเปมาชุบชีวิตทะเลทรายให้กลายเป็นทุ่งเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจนานาชนิดทั้งมันเทศอะโวคาโดข้าวโพดฟักทองและพริกสิ่งที่ทำให้อารยธรรมการาวแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากอารยธรรมร่วมสมัยอื่นๆในโลกเก่าเช่นเมโสโปเตเมียหรือจีนคือความสงบสุขเมืองของพวกเขาไม่ได้มีกำแพงสูงเพื่อป้องกันข้าศึกและไม่เคยมีการขุดพบอาวุธสงครามใดๆจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของอารยธรรมนี้เกิดจากธรรมชาตินั่นคือเหตุการณ์ 4.2 KA หรือภัยแล้งครั้งใหญ่เมื่อ 4,200 ปีก่อนซึ่งทำให้อุณหภูมิโลกเปลี่ยนแปลงอากาศเย็นและแห้งแล้งยาวนานหลายศตวรรษส่งผลให้เมืองการาวต้องถูกทิ้งร้างแต่ประชากรไม่ได้สูญหายพวกเขาเพียงแค่อพยพย้ายถิ่นฐานไปยังพื้นที่ใหม่อย่างเมืองเปยิโกซึ่งห่างออกไปเพียง 10-12 กิโลเมตรเพื่อเข้าใกล้แหล่งน้ำจากทานน้ำแข็งและเอาชีวิตรอดจนเกิดเป็นวัฒนธรรมยุคหลังการาวที่ให้ความสำคัญและเคารพในน้ำเป็นที่สุดหลักฐานทางโบราณคดีที่ค้นพบในเมืองเปยิโกและเมืองพี่เมืองน้องอย่างวิชามาชี้ชัดว่าชาวการาวไม่เคยลืมเลือนบทเรียนอันโหดร้ายจากภัยธรรมชาติดร.รุชชาดีเชื่อมั่นว่าภาพสลักและสถาปัตยกรรมที่พวกเขาสร้างทิ้งไว้เปรียบเสมือนข้อความเตือนภัยที่จงใจส่งต่อให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ถึงวิกฤตการณ์และการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดโดยเฉพาะที่แหล่งโบราณคดีวิชามามีการค้นพบภาพสลักนูนต่ำบนผนังวัดที่ถ่ายทอดความทุกข์ยากอย่างตรงไปตรงมาไม่ว่าจะเป็นภาพร่างของมนุษย์ที่ผอมแห้งจนซี่โครงโผล่ท้องยุบแสดงถึงความอดอยากหรือภาพหญิงตั้งครรภ์ที่ต้องเผชิญชะตากรรมลำบากและนอกจากนี้ยังมีภาพสัญลักษณ์ที่น่าสนใจอย่างหน้าคางคกที่มีมือมนุษย์ยื่นออกมาและถูกฟ้าผ่าซึ่งดร.ชาดีตีความว่านี่คือสัญลักษณ์ของการประกาศการมาถึงของน้ำฝนหลังจากผ่านพ้นยุคแห่งความตายยิ่งไปกว่านั้นยังมีภาพที่สื่อถึงความหวังในการฟื้นฟูเช่นภาพงูพันรอบหน้าคนตายและสิ่งมีชีวิตรูปร่างผสมผสานที่ดูคล้ายกำลังยิ้มซึ่งเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขที่สัญญาว่าจะให้ผลผลิตอุดมสมบูรณ์ในอนาคตศิลปะเหล่านี้มีการใช้สีแดงและสีเหลืองสดเพื่อเน้นย้ำความหมายอันทรงพลังในมิติทางสังคมหลักฐานใหม่ๆจากเปยิโกยังเผยให้เห็นถึงความก้าวหน้าเรื่องความเท่าเทียมทางเพศผ่านรูปปั้นดินเหนียวสตรีที่มีทรงผมประณีตและใบหน้าทาสีบ่งบอกถึงสถานะทางสังคมที่สูงส่งอีกทั้งยังพบหลักฐานเครือข่ายการค้าที่กว้างไกลเกินกว่าที่คาดคิดเช่นขลุ่ย32ชิ้นที่ทำจากกระดูกนกกระทุงและสิ่งประดิษฐ์จากกระดูกสัตว์ป่าในป่าแอมะซอนอย่างลิงและนกแก้วสิ่งเหล่านี้ยืนยันว่าเปยิโกทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงระหว่างชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกเทือกเขาแอนดีสและป่าลึกแอมะซอนผ่านการแลกเปลี่ยนสินค้าอย่างฝ้ายอัญมณีและพืชผลแม้ในยุคสมัยที่ยังไร้ซึ่งเทคโนโลยีการขนส่งหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่และน่าทึ่งที่สุดของอารยธรรมการาวคือการไร้ร่องรอยความรุนแรงซึ่งเป็นคุณลักษณะที่หาได้ยากและแตกต่างจากอารยธรรมรุ่นหลังในทวีปอเมริกาอย่างพวกมายาหรืออินคาอย่างสิ้นเชิงตลอดระยะเวลาการขุดค้นอันยาวนานนักโบราณคดีไม่เคยพบโครงสร้างกำแพงป้องกันเมืองคลังอาวุธป้อมปราการหรือร่องรอยการสู้รบใดๆแม้แต่การตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์กับโครงกระดูกมนุษย์ก็ไม่พบบาดแผลที่เกิดจากการถูกทำร้ายด้วยอาวุธสงครามในขณะที่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ของอารยธรรมมายาเต็มไปด้วยเรื่องราวของสงครามการแย่งชิงดินแดนและการทำลายล้างเมืองกันเองตั้งแต่ยุคแรกเริ่มแต่อารยธรรมการาวกลับเลือกเดินในเส้นทางที่ต่างออกไปพวกเขาใช้การค้าและพิธีกรรมทางศาสนาเป็นเครื่องมือหลักในการรวมกลุ่มทางสังคมสร้างความสามัคคีด้วยการแบ่งปันทรัพยากรและการพึ่งพาอาศัยกันด้วยเหตุนี้เมืองเปยิโกและเครือข่ายอารยธรรมการาวจึงได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งการรวมตัวทางสังคมที่สามารถเอาชนะวิกฤตการณ์ธรรมชาติอันเลวร้ายและเจริญรุ่งเรืองมาได้นับพันปี
ด้วยพลังแห่งการจัดระเบียบและการร่วมมือกันไม่ใช่ด้วยการใช้กำลังแย่งชิงอำนาจสิ่งนี้ท้าทายความเชื่อเดิมๆครับว่าอารยธรรมที่ซับซ้อนต้องแลกมาด้วยเลือดและสงครามอยู่เสมอการค้นพบเมืองเปยิโกเปรียบเสมือนการค้นพบชิ้นส่วนที่หายไปของประวัติศาสตร์มนุษยชาติมันช่วยยืนยันข้อเท็จจริงที่ว่าอารยธรรมการาวไม่ได้ล่มสลายลงอย่างสิ้นเชิงแต่เกิดการวิวัฒนาการและปรับตัวผ่านการย้ายถิ่นฐานโดยยังคงรักษาอัตลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมอย่างพีระมิดและจัตุรัสวงกลมรวมถึงความเชื่อดั้งเดิมไว้อย่างเหนียวแน่นความน่าอัศจรรย์ใจคือพวกเขาพัฒนาอารยธรรมนี้ขึ้นอย่างอิสระโดยไม่ได้รับอิทธิพลหรือแลกเปลี่ยนองค์ความรู้จากอารยธรรมอื่นในโลกเก่าเลยเรื่องราวของชาวการาวสะท้อนให้เห็นว่าสังคมมนุษย์ในยุคแรกเริ่มนั้นอาจก่อร่างสร้างตัวขึ้นบนพื้นฐานของสันติภาพการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืนพวกเขาใช้ดนตรีศิลปะและการค้าเป็นเครื่องมือในการเชื่อมความสัมพันธ์แทนที่จะใช้อาวุธห้ำหั่นกันแต่เมื่อการเวลาหมุนผ่านความซับซ้อนของสังคมมนุษย์ในยุคหลังกลับนำมาซึ่งการแสวงหาอำนาจสงครามและความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้นดร.รุธชาดีผู้ไขความลับแห่งอารยธรรมนี้ได้ฝากถ้อยคำที่ชวนให้พวกเราทุกคนต้องคบคิดไว้ว่าพวกเขารอดมาได้โดยการจัดระเบียบใหม่และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติไม่ใช่ด้วยสงครามนี่อาจจะเป็นสาระสำคัญที่สุดและเป็นคำเตือนจากอดีตเมื่อ 3,800 ปีก่อนที่ส่งเสียงก้องมาถึงพวกเราทุกคนในโลกปัจจุบันที่กำลังเผชิญกับวิกฤตธรรมชาติและความขัดแย้งครับ